าติที่สดได้พร้อมเป็นตะเกียบพี่น้องทุกเราคนมาอยู่เนาะแอบร้ายมันอยู่เนี่ยพวกแกงกันยังเอารถทอมันอยู่นี่กินกับแก้มก็ได้กินกับเขาก็ได้กินเด่นก็ได้ยอดสุดยอดสุดยอดสุดยอด
งอยู่ใต้เห็นไหมลิ้นกับดังมันให้ลิ้นกับดังมันพันเท่ากันเลย
ลิ้นมันอืมหัวร้อนมันฮอตสุดยอดเลยเป็นอาหารมวยเรียบร้อยมากินน้ำพะเนียเป็ดมันนี่ยอดเลยเราผ้าก็ต้องปิดแก้ลิ้นมันแซ่บไรพี่น้องแซ่บครับ
สองพี่น้องด้วยหัวหมูแซ่บที่หลีแซ่บคักกินบ่ใส่น้ำจิ้มก็ได้เลยนี่บ่ต้องใส่น้ำจิ้มก็ได้สุดยอดกินเล็ดกินกับข้าวได้หมดลองมึงเด้อพี่น้องกูเลยบ่เคยกินโยยหัวหมูแซ่บคักอีหลีฝากกดไลค์กดแชร์กดสับไข่ในเด้อครับซอยผู้เฒ่านะสำหรับคลิปหน้าก็สิกินดิบๆให้เบิ่งหรอกสำหรับมื้อนี้เต็มที่เอาไว้คลิปหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ